ก็มารีวิวนะครับตัวแบบฉบับตัวดึงเบานะครับตัวนี้ Rabbit ตัวนี้เป็นเจนใหม่นะครับเป็นตัว Rabbit NB4300H-2 นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ACG นะครับนี่ครับ ACG มันจะเป็นรุ่นตัวใหม่แล้วนะครับของ Rabbit ดึงเบามันจะเป็น ACG มันจะเป็น NB430002 ครับ ACG นะครับรุ่นนี้จะเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับแท้เดิมเป็นตัวรุ่นเดียวกันกับของใหม่ที่ผมซื้อมาตัวนั้นนะตัวนี้เครื่องยนต์จะเป็นมากิต้าทั้งชุดเลยนะครับแต่เสื้อมากิต้าตัวนี้จะไม่เหมือนมากิต้าที่ขายอยู่ในบ้านเรานะก็เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันผมทำคลิปการตรวจเช็คไว้ให้อยู่ชุดนี้ก็ชุดสีแท้เดิมหมดนะถังแท้น้ำมันพวกนี้เช็คให้หมดนะครับตัวเครื่องภายในนี้ไม่ต้องห่วงส่วนชุดหางนี่สำคัญเหมือนกันนะมีเครื่องที่ดีหางก็ต้องดีด้วยนะครับระบบส่งกำลังต้องนิ่งต้องเงียบนะครับต้องบูทผ่าตรงนี้นะครับตอนมานะครับตัวถ้วยคัดกับตัวแกนนะครับมีระยะฟรีมากผมจัดการแน่แล้วฟิกแน่นหมดตัวหัวเกียร์ต้องถอดออกมาล้างนะครับเนี่ยหัวเกียร์ลื่นๆนิ่งๆเลยบางหญ้าใส่ให้ใหม่เห็นของเก่ามาแตกตัวมือเร่งก็นิ่มๆนี่มือเร่งครับนิ่มเร่งนิ่งเร่งสบายเป็นรุ่นนึงเบาแฮนด์ตัวนี้ก็เป็นทั้งชุดของเขานะแฮนด์ทั้งชุดเลยไม่ได้ตัดแยกกันนะแพ็คส่งลำบากมากกับแฮนด์อย่างนี้ค่าใช้จ่ายเพิ่มตัวถังน้ำมันแท้เดิมคาบูเป็นคาบูวาโบนะครับมีฝาปิดอยู่นะฝาปิดลูกเร่งด้านบนมีอยู่พอดีลองเครื่องต้องปรับจูนก็เลยยังไม่ใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้นะครับตัวเครื่องก็สวยงามนะครับเช็คให้หมดทุกอย่างข่าวก็บอกไม่คดไม่งอนะครับตัวนี้มันขึ้นสนิมพ่นสีให้ใหม่มันขัดหูขัดตาผมฝาน้ำมันก็มีกรองข้างในตัวนี้นี่มีกรองตัวลานตรงนี้ครับต้องถอดเชือกออกมาล้างมาซักใหม่นะผมแล้วก็ถอดหล่อลื่นตัวสปริงลานมันใหม่มันถึงจะทำงานได้ดีดึงได้นิ่มๆสมบูรณ์แบบตัวนี้ก็อัตราเร่งมาไวค่อยไปดูในคลิปแล้วกันครับอัตราเร่งตัวนี้ก็ใส่คลัตช์ใส่อะไรแล้วนะเดี๋ยวว่าผมลองเครื่องไม่ได้ใส่คลัตช์อีกก็คอยไปดูอัตราเร่งกันนะครับโอเคประมาณนี้ครับฝนก็จะตกเดี๋ยวมีเครื่องอีก 4-5 ตัวต้องทำโอเคครับผมประมาณนี้ก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็นี่นะครับรุ่นลานดึงเบาก็ Rabbit นะครับ NB4300H-2 นะครับเป็นลานดึงเบานะครับลานแท้นิ่มๆชุดนี้พอเช็คล้างต้องถอดภายในออกมาให้หมดนะครับตัวนี้ชุดสีแท้ครับมีรอยขีดข่วนบ้างปกติครับล้างทำความสะอาดให้ใหม่หมดครับทุกอย่างครอบเสื้อครับก็เป็นเครื่องมือสองตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานมันระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าสภาพยังสมบูรณ์อยู่เครื่องก็ล้างให้ครับมีเปลี่ยนซีนด้วยครับซีนข้อตัวเครื่องเป็นมากิต้าทั้งชุดนะครับนี่ครับ AIแข็งเขาตี AI มาเลยนะครับเป็นมากิต้าทั้งชุดก็ล้างภายในให้หมดด้วยนะครับภายในผมก็ล้างออกมานะครับตรงแป้นลีดพวกนี้ก็ต้องเช็คดีๆครับเครื่องตัวนี้เป็นระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงคาบูผ้าปั๊มนะครับก็ประกอบให้ชมกันยาวๆต่อเนื่องไปเลยครับผม
ค
ก็รูปแบบตัวเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จัดทรงเช็คงานหมดนะครับ ก็กำลังอัดดีครับกำลังอัดแน่นๆครับ เสียงลั่นแน่นอนครับ ระบบคาบูปั๊มนี้ก็จะนิ่งนะครับ ไปลองเครื่องกันครับผม